ข้างขวาข้างขวาหรือข้างขวาอันนี้รถไฟตรงแข้งกับตัวตรงนี้ตลาดน้อยนี่ตรงนี้น้ำจะท่วมปะทางโขกท่วมนี่สะพานดำไงท่วมในข้างหน้าเดี๋ยวไปเบิ่งรถสะพานดำโอ้สะพานดำท่วมไม่ได้ช่วงกับว่ากาไปน้ำลึกเกิน ถ้าตรงสะพานดำน้ำท่วมมีลึกไปไม่ได้ท่วมบ่ดูว่าท่วมหรอกแต่ว่าน้ำมันไหลมาดูสะพานก็ไม่เท่าไหร่พอไปได้ น้ำกำลังมาแต่ว่าน้ำกำลังมาโอ้นี่ดูดองต้มโอเคน้ำไหลมาตัวแห้งเป็นไหลมานี่มันเป็นหมองร้องหลับน้ำไม่ไหลลงไปทางทุ่งนาชาวบ้านโอ้ฟ้าหลังฝนไปสำรวจเราเป็นนักสำรวจว่าอาคารบ้านเรือนแต่ละหลังเป็นจังใด อยู่ดีบ่ต้นไม้หักบ่มาทางนี้ดีกว่าจะเลี้ยวขวาแล้วนี่ไปโอ้ทางนี้ตัวแข้งเลยตัวแข้งข้างเติมเลยแต่ว่าเป็นตัวแข้งข้างแรกจะดินก็จะมาอุ้มน้ำปันใดแบบเดียวที่แห้งแต่ว่าต้นไม้ก็สิชุ่มชื้นอยู่จะติดลดความร้อนลงไปอากาศอาจจะบ่ร้อนปันใดอากาศก็จะแค่แน่อยู่โอเคดูเป็นไงที่แยกเหตุการณ์ปกตินี่ไม่ใช่น้ำขังน้ำท่วมนั้นน้ำท่วมเพิ่นกำลังแกะอยู่น้ำท่วมท่อน่ะท่อมันตันเลยเพิ่นกำลังไหลเป็นใจบ่มีพังบ่อันไหนปกติดีตัวแข้งเถอะด้านซ้ายก็ไม่เป็นไร